ช่วงนี้ก็เริ่มร้อนแล้วนะครับเลยมาแนะนำพัดลมตั้งโต๊ะโยเทคครับเป็นพัดลมที่ราคาถูกครับซื้อมาแค่373 บาทเองครับมีน้ำหนักเบาครับตัวนี้ก็ลองประกอบมาดูนะครับฐานแน่นครับแข็งแรงครับไม่โยกง่ายครับใช้ได้นานครับไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆครับเปิดทีเดียวเย็นทั้งห้องนะครับทนทานด้วยครับราคาแค่373 บาทนะครับ